สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่รัก Tech Adopt ก็เอาเนื้อหาเทคนิคการจัดการ Password Policy ใน Active Directory นะครับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมาฝากนะครับคิดว่าน่าจะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับและให้เข้าใจง่ายโดยการทำแลบให้ดูนะครับด้วยลักษณะนี้แหละครับที่พี่รักมองว่ามันจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูช่อง Tech Adopt นะครับว่าอย่างน้อยเราได้เห็นตัวอย่างที่ทำให้ดูพร้อมอธิบายนะครับซึ่งแน่นอนว่าเอาไปใช้งานในชีวิตจริงได้อย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วเนี่ยดูคลิปนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางพี่ด้วยนะครับกำลังใจนี่มันสำคัญนะครับการที่เราทำเนี่ยแม้ว่าเราพึ่งพากำลังใจของตัวเองแต่การที่มีเพื่อนๆน้องๆใครก็ตามเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดเป็นกำลังใจให้มันก็ยิ่งดีทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอกดไลค์แล้วถ้าแชร์คลิปได้ก็ฝากแชร์มันจะได้แพร่กระจายไปให้คนอื่นเยอะๆนะครับพี่เองมีกำลังใจก็จะทำช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อมาก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากจะซัพพอร์ตช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยได้นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีแฟนพันธุ์แท้เรามีสาวพวกTech Adopt แฟนพันธุ์แท้แล้วก็ VIP เริ่มต้นเดือนละ50 บาทเองนะครับก็ถือว่าเราทำช่องด้วยกันนะครับได้บุญด้วยกันแล้วกันนะตรงนี้และท่านไหนที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe ด้วยและขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe ช่อง Tech Adopt แล้วด้วยนะครับ Subscribe 1 ท่านแล้วไม่พอนะครับเชิญชวนเพื่อนๆแวดวงที่สนใจด้าน IT มาฟังนะครับเพราะความรู้พวกนี้มันก็เอาไปใช้งานได้จริงๆอยู่แล้วผมฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับทีนี้เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาได้เลยนะครับก็ครั้งก่อนนะครับเรามีการเกริ่นและพูดถึงหลักการจัดการรหัสผ่านแบบ best practice หรือวิธีการที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดต้องคิดถึงอะไรบ้างนะครับรายละเอียดตรงนี้ผมคงไม่พูดถึงในคลิปนี้แต่อยากให้พวกเราย้อนกลับไปในคลิปก่อนหน้านะครับในคลิปก่อนหน้านะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่คนเข้ามาดูเยอะแล้วก็มีคอมเมนต์ขอบคุณพี่กลับมาเยอะเหมือนกันก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ฟีดแบ็กกลับมาครับผมรู้สึกหัวใจพองโตซาบซึ้งนะครับในการมีปฏิสัมพันธ์ของพวกเรานะฮะทีนี้เนี่ยในแลบนี้แหละเราจะมาทำให้ดูว่าแล้วถ้าเราจะจัดการ Password Policy Recommend จะต้องเป็นยังไงและในขณะเดียวกันหลายคนเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าเราจะต้องกำหนดหรือจัดการเรื่อง Password Policy ใน Active Directory มันทำยังไงวะไม่เคยจะทำเพราะว่าในชีวิตจริงอาจจะเป็น IT Support แล้วก็มี System Engineer ของ Active Directory Domain Controller เนี่ยทำอันนี้แหละพวกเราจะได้รู้จริงๆตามช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยคุณไม่ต้องไปเรียนก็ได้นะคลาสต่างๆนะครับหรือจะลงเรียนคอร์สที่พี่ลักษณ์เปิดสอนก็ได้นะครับตั้งแต่ไม่รู้จนกระทั่งทำเป็นนะครับสำหรับบุคคลธรรมดา 4,000 บาทสำหรับองค์กร 5,350 บาทนะครับต่อ Facebook Account 1 คนนะครับเพราะเป็นเรียนออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิดสามารถกลับถามตามเรียนได้ครับมีการอัปเดตความรู้ใหม่ๆเสมอเลยแล้วก็จะทำให้พวกเราเก่งขึ้นนะครับพึ่งพาตัวเองได้ใน lab เราจะมา cover ตรงนี้ครับ1 password history ก็คือกำหนดว่า password ที่เรากรอกนะครับเปลี่ยนทุกเดือนตลอดเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ user เนี่ยครั้งหน้าสมมติครั้งนี้มี password ชุดหนึ่งครั้งหน้าเปลี่ยน password ก็เอาชุดเดิมนั่นแหละนะครับถ้าไม่มีการกำหนดไว้มันจะทำให้ user ทำแบบนั้นได้ซึ่งมันอันตรายเราจะมากำหนดกันโดยค่า recommend เนี่ยเขาแนะนำที่24เก็บ24 password history version ดังนั้น24ครั้งนี้ถ้าคุณกรอกครั้ง25คุณจะต้องภายใน24ครั้งนี้ต้องไม่ซ้ำกันนะครับพอเป็น25มันอาจจะกลับมารียูสได้ใน24ก็ได้นะเคสนี้แต่อันนี้คือ recommended ส่วน value ที่คุณอยากจะใส่เนี่ยจะมากกว่านี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจะมากกว่านี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ recommend อยู่ที่24ต่อมา minimum password age recommend ที่30 ถึง 90 วัน minimum password โทษทีพูดผิดนะ maximum password age เปลี่ยน password ในวันนี้ password นี้จะมีอายุกี่วัน
นะครับเช่นเขาแนะนำว่าอยู่ในช่วง 30-90 วันสมมติวันนี้พี่เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับของ user พี่ใช่ไหมครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้ากำหนดเป็น30 วันนะครับอายุพาสเวิร์ดที่กำหนดตอนนี้จะมีแค่30 วันพอใกล้30 วันระบบจะแจ้งเตือนบนล็อกอินของเครื่องคอมพิวเตอร์เรานั่นแหละนะครับหรือเราใช้บริการอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับ Active Directory มันจะแจ้ง pop up เตือนเลยว่าพาสเวิร์ดใกล้หมดกรุณาเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนก่อนได้ในช่วงแจ้งเตือนสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลยนะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับองค์กรเราคนที่เป็น IT Admin หรือ System Admin ของ Active Directory เนี่ยที่จัดการรหัสผ่านเนี่ยคุณก็ต้องไปสื่อสารกับ User ให้เข้าใจนะครับต้องให้เข้าใจดังนั้นในส่วนนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยในฐานะที่เป็น System Admin ที่ดูแลเรื่องรหัสผ่านในองค์กรเนี่ยจะต้องไปสื่อสารกับ User ให้เข้าใจนะครับอย่างเช่นรหัสผ่านจะหมดทุก60 วันนะครับให้เขาเข้าใจว่าเขาเองจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านและรหัสผ่านนะครับจะต้องไม่ซ้ำเดิมนะก็ต้องไปสื่อสารกับเขานะครับถ้าเขามีคำถามยิบย่อยคนที่เป็นคนดีไซน์ระบบพวกนี้ให้ User ใช้คุณต้องเทสมาก่อนเพื่อตอบคำถามได้อย่างเคลียร์ถ้าไม่เทสคุณก็จะอึกอักซึ่งอันนั้นก็สร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับ User มันจะเป็นภัยมาทีหลังเหมือนกันนะมันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็นพอ User เองไม่ชัวร์กับคุณเนี่ยนะครับจะให้ความร่วมมือเนี่ยเขาอาจจะปฏิเสธให้ความร่วมมือคุณเองก็ต้องมีความน่าเชื่อถือและความรู้ที่คุณถ่ายทอดแนวทางปฏิบัติมันต้องทำได้จริงนะคุณต้องไปพิสูจน์นะครับต่อมาก็คือ password must meet complexity requirement นะครับจะต้องถูก enable อันเนี้ยหมายถึงรหัสผ่านเนี่ยจะต้อง complexity ยากนะครับไม่ใช่แค่1 2 3 4นะครับจะต้องมีทั้งตัวเลขตัวอักษรอักขระพิเศษหรือ ASCII โค้ดอะไรก็ว่านไปสามารถใส่ได้นะครับต้อง enable minimum password age นะครับต้องอย่างน้อย1 วันนะครับ minimum password age นะครับอย่างน้อย1 วัน minimum password length ต้องกำหนดเป็น8อย่างน้อยนะครับ recommend ที่8 by default ของ Active Directory ถ้าเปิดปุ๊บมันจะเป็น8ทันทีนะครับจะมากกว่านั้นย่อมได้แต่ทีนี้เวลาเรากำหนดค่าพวกนี้เราต้องทำแพทเทิร์นหรือแนวทางการอธิบาย User ให้เข้าใจว่าพาสเวิร์ดที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับให้เขารู้รูปแบบการเปลี่ยนว่าจะต้องแบบไหนคุณควรจะอธิบายไม่งั้นปัญหาจะเกิดคือพอ30 วัน60 วัน90 วันพอเขาจะเปลี่ยนพาสเวิร์ดเองเขาเปลี่ยนไม่ผ่านนะครับเขาเปลี่ยนไม่ได้นะครับพอเขาเปลี่ยนไม่ได้หลายๆคนเปลี่ยนไม่ได้เพราะไม่เข้าใจเปลี่ยนไม่เป็นไม่รู้จะใส่อะไรกันบ้างมันก็จะกลับมาสู่เราเป็นปัญหาของเราดังนั้นคนที่ดูระบบตรงนี้ดีไซน์ก็ต้องดีไซน์ให้ดีนะครับการสื่อสารกับ User สำคัญมากเขาถึงเรียกว่าการ implement ไม่ได้เรียกว่าการ set up พี่รักเองเนี่ย implement ระบบให้ลูกค้าระบบ Active Directory เนี่ย implement การใช้งานจะต้องใส่ใจแล้วก็สื่อสารไปยัง User ให้มีความเข้าใจมันไม่ใช่แค่เราขนองมือแล้วมาทำแบบนี้แล้วไม่เกิดการสื่อสาร fail ในแง่ของการใช้งาน fail แล้วคุณอาจจะสร้างศัตรู User อาจจะกลายเป็นฝั่งตรงข้ามเราซึ่งมันไม่ดีแน่นะครับพี่รักเอง implement ระบบพวกนี้ success ตลอดนะครับเพราะว่าเราใส่ใจ User เพราะเขาคือคนใช้งานนะครับเราจะไปเผด็จการหรือเราจะไปแบบให้เขาหันซ้ายหันขวาแทนเราไม่ได้และที่สำคัญ User เองก็เป็น power user ซึ่งเขาเองเนี่ยต้องทำงานนะครับดังนั้นหน้าที่ของเราก็คืออำนวยความสะดวกให้เขาทำงานได้สะดวกนะครับราบรื่นที่สุดแต่ในขณะเดียวกันยังปลอดภัยอย่าสร้างความยุ่งยากที่ให้เกิดขึ้นในระบบเพราะเมื่อไหร่ยุ่งยากเขาจะไม่ใช้นะครับ User เองก็อยากจะมีเวของตัวเองเหมือนกันนะครับ minimum password length 8นะครับคุณจะมากกว่านั้นก็ได้นะ10ก็ได้10ก็ได้แล้วแต่ต้องสื่อสารกับ User จริงๆควรจะ implement แบบค่อยเป็นค่อยไปเริ่มต้นที่8กันก็ได้แต่เป็น password must meet complexity แล้วคุณต้องอธิบายให้เขาฟังนะครับ store password using revisions นะครับ reversible encryption ต้อง disable อันนี้อธิบายมาเยอะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลง lab กันเลยก็ตอนนี้ผมอยู่บน TA-DC1
TechAdopt DC1 นะครับโดยเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะครับก็เช่นเดิมนะพวกเราก็เข้ามา administrative tools หรือเป็น server manager ก็แล้วแต่อย่างที่เคยสอนสม่ำเสมอนะครับคุณจะมองเห็น group policy management นะเปิดขึ้นมาเลยนะครับก็พี่รักเปิดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอันไหนไม่จำเป็นเดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะปิดไปก่อนนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือวิวนะให้เห็นเต็มจอนะ จะได้เต็มจอขึ้นอันนี้คือวิวของ Group Policy Management ใน Active Directory นะครับใครอยากรู้เรื่องเข้าใจจริงๆไปโรงเรียนได้นะครับจริงๆก็ไม่อยากพูดนะแต่ว่าแน่นอนว่ามันดีจริงๆพี่รักบอกนะครับคุณจะได้เข้าใจนะทีนี้เราก็จะจำมาตรงที่ TechAdopt นะครับสังเกตว่าใน Group Policy Management เนี่ยมันจะมี Forest Domain แล้วก็มีชื่อ Domain ถ้ามี Domain Tree Child Domain มันจะเห็นหมดเลยนะมันจะเห็นครบทุกอันเลยแต่แน่นอนเราไม่มี Size มันอาจจะไม่ได้ดึงมาตรงนี้ Size นะครับไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้นะครับพอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่านะครับมันจะมี policy หนึ่งชื่อว่า default domain policy ในการจัดการรหัสผ่านใน Active Directory นะครับพี่รักจะแนะนำเลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปสร้าง policy เพิ่มสำหรับจัดการ password เพื่อแยกออกมานะครับเพื่อแยกออกมานะโดยนะครับเบื้องต้นให้พวกเรามาที่ default domain policy แล้วก็นะครับจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยคือ policy นี้มันถูกลิงก์กับ domain TechAdopt ในระดับสูงเลยเห็นไหมครับเนี่ยในระดับสูงเลยเดี๋ยวพวกนี้ขอออกก่อนนะครับนะไม่ต้องออกก็ได้นะครับอยู่ระดับสูงเลยหมายความว่า default domain policy มีผลกับทุกคอมพิวเตอร์และ user หรือ object ต่างๆแต่แน่นอนว่าใน policy มี2อย่างที่มันบริหารจัดการมันก็คือคอมพิวเตอร์กับ user ถูกไหมดังนั้นก็มีแค่2อันแหละนะครับเข้ามาตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บคลิก edit เลยนะครับคลิก edit นะครับ password policy จะกระทำกับคอมพิวเตอร์ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือมาที่ Computer Configuration นะครับขยายออกที่ Policy ขยายที่ Windows Setting ออกมานะครับมาที่ Security Setting นะครับขยายมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเรื่อง Account Policy Local Policy นะครับ Event Policy แต่ในคลิปนี้และแลบนี้เราจะมาที่ Account Policyคลิกที่ Account Policy เราจะมาที่ Password Policy นะครับเนี่ยคือ by default อันนี้ไม่ใช่ by default หรอกมันเป็น policy ที่ผมเองเนี่ยทำการ customize แล้วถ้าเราอยากจะดูว่าแล้ว Group Policy บริสุทธิ์ที่สมมุติว่าใหม่ๆเลยเราสร้าง Group Policy ชื่อว่า Demo ขึ้นมาก็คือคลิก New นี่แหละนะครับคลิก New แล้วก็ใส่ชื่อผมใส่ชื่อนี้นะครับเรา edit ลองดูนะครับเห็นไหมมีคอมพิวเตอร์กับ user มาที่ policy Windows setting แล้วก็ security แล้วก็ account setting อันนี้คือ default policy ที่ไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นแบบนี้ not define แต่ถ้าเห็นค่าแตกต่างจากนี้ก็อย่าตกใจแล้วกันแต่มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะไปยึดติดว่าพี่รักบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ by default มันอาจจะไม่มีการ define อะไรก็ได้หรืออาจจะมีอะไร define มาเราไม่รู้เพราะว่าถ้าบริสุทธิ์เลยก็คือเป็นแบบนี้แหละไม่มีการสร้างนะครับแต่ Microsoft เองเนี่ยใน Default Domain Policy เขาอาจจะมีการกำหนดมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับพอดีพี่รักได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะแต่เดี๋ยวกลับไปนะกลับมาที่ Default Domain Policy นะครับอันนี้เป็นเดโมนะครับโอเคอันนี้คือ Default Domain Policy นะครับทีนี้ใน presentation เรานะครับใน presentation เราบอกว่ามี password history maximum password age password must meet complexity requirement minimum password age minimum password length store password using reversible encryption disable นะครับเรากลับมานะครับ password history อันนี้กำหนดเป็น12ไม่ได้ผิดอะไร
นะครับถ้าเราจะทำตามกติกานี้บน policy นี้เราก็บอกว่า 24 recommend ที่ 24 ใช่ไหมครับเราก็กลับมาใส่ตรงนี้เป็น 24 เวลาพวกเรา config สามารถอ่านเพื่อทำความเข้าใจได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาอธิบาย 24 ก็มีเหตุผลเห็นไหมโดย default เนี่ยใส่ 24 on domain controller สำหรับ domain controller นะครับเราสำหรับคอมพิวเตอร์เราจะอยากจะทำเวอร์ชันเดียวกันแล้วก็ apply ไปเลยนะครับ0หมายถึง standalone server 24 ก็คือ controller server เขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากดังนั้นถ้าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปใส่0หมายความว่าไม่มีการเก็บ history password ดังนั้นเปลี่ยนกี่รอบใช้ password เดิมได้แต่มันก็คงไม่ปลอดภัยนะครับpolicy นี้เราเป็น 24 ตาม recommend เราจะได้มีแกนในการทำนะครับส่วน maximum password age 90 วันผมว่ามันเยอะไปผมให้60 วันแล้วกันนะครับผมคุยแล้วนะครับค่าใส่ได้ตั้งแต่1ถึง999นะครับ default คือ42 วันถ้าไม่ใส่อะไรเลย default คือ42 วันนะครับผมใส่60 วันไป minimum password age ผมใส่1 วันตามที่ผมดีไซน์ตาม recommend minimum password age 1 วันต่อมาอะไรอีกครับ minimum password length ผมใส่8อันนี้ใส่10เพราะว่าผมกำหนดมาตอนเทสในการสอนนะครับเราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อเข้าไปอ่านได้ว่า minimum password q 823 659คืออะไรนะครับเขามีคำอธิบายตรงนี้นะครับส่วน relax password ที่เขาพูดเนี่ยผมคงไม่ใส่ไปเขาพูดถึงการรองรับ password ตั้งแต่มากกว่า14 character นะครับ minimum password length audit ไม่เอา complexity enable password must meet complexity requirements property นะครับเรา enable นะครับถ้าเรา enable เมื่อไหร่ถ้า enable เมื่อไหร่ก็คือ password จะต้องนะครับจะต้องภาษาอังกฤษตัวใหญ่ upper case นะครับ lower case ผสมกัน based on digit มีเลข10 หลัก 0 ถึง 9 แล้วก็ non alphabetic character นะครับจะต้องมีอักขระพวกนี้ผสมนี่เขาเรียกว่า password meet complexity เนี่ยผสานกันผสมกันนะครับก็อย่างน้อย8 ตัวอักษรตามที่เราตั้งจบนะครับตรงนี้ enable แล้วก็ตรงนี้นะครับโดย default มันอาจจะไม่ได้ define นะครับพอเราทำก็คือเรา disable มันนะครับเรา disable มันโอเคนะครับอันเนี้ยจบเรียบร้อยพอเราทำ policy นี้เสร็จ policy นี้มีผลยังไม่มีจนกระทั่งเรานะครับมารันคำสั่งปกติเนี่ย90 นาที policy นี่ถึงจะมีการอัปเดต policy แล้วก็ force ลงไปข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราต้องการ immediately นะครับมีผลกระทบเลยตอนนี้ก็คือเราใช้คำสั่ง gp update /force นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น user คอมพิวเตอร์อันนี้มันแอพพลายไปยังคอมพิวเตอร์ดังนั้นคอมพิวเตอร์ที่จอยโดเมนทั้งหมดภายใต้โดเมน controller techadopt.com หรือ techadopt.co.th นี้นะครับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่จอยโดเมนจะได้รับอิทธิพลทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นถ้ามาดูดีๆอันเนี้ยโดเมน controller มันจะไอตัวเนี้ยมันจะ accept นะครับโดเมน controller จะไม่ได้รับเพราะว่ามันจะปฏิเสธ policy นี้ถูก config ไว้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาคุยให้ฟังแล้วกันหลังจากที่เรากำหนดตรงนี้แหละครับอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเราทำ group policy อัปเดตเรียบร้อยนะครับถ้าเรามาดูดีเทลเรามาดู setting ก็จะเห็นนะครับเนี่ยคอมพิวเตอร์ security setting เนี่ย password เห็นไหมครับมีตามที่เราทำไว้แค่นี้ก็เป็นการกำหนดรหัสผ่านสำหรับการใช้งานในองค์กรของเราให้มีความปลอดภัยแล้วพอสมควรนะครับแน่นอนว่า
การทำแบบนี้คุณจะต้องใช้หลักการ implementation user จะต้องมีข้อมูลความรู้และความเข้าใจในการ change นี้ก่อนนะครับคุณจะให้เขาไปเปลี่ยนรหัสผ่าน complexity password คุณจะต้องไปอธิบายว่ามันจะต้องทำยังไงคุณจะต้องเปลี่ยน8ตัวเนี่ยมันต้องผสมผสานอะไรและอธิบายด้วยว่าอย่าจดไว้หน้าจอเพราะมันอันตรายมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราครับขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ Tech Adopt และหากอยากสนับสนุนช่อง Tech Adopt กดจอย membership ได้เลยเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ